จ้างฉันให้เราจบความสัมพันธ์นี้กันสักทีอ่ะแล้วฉันก็รับเงินนั้นมาไงแต่ฉันทำอะไรได้ฉันก็ได้แค่คิดว่าฉันโง่เหรอนี่ไม่ใช่เธอเลยนะเว้ยก็ได้แค่ร้อนเธอรู้สึกแบบนั้นก็ญาติที่ฉันรู้จักอะให้แม่เอาเงินประเคนให้เธอค่ายไหนเธอก็ไม่ยอมหรอกความรักระหว่างเรามันเคยมีเรื่องเงินมาเกี่ยวด้วยเหรอเคยอะแต่นี่โลกสวยจังเลยนะนี่เจ้าดาบไม่รู้นะถึงทำให้ฉันตกหลุมรักได้ขนาดนี้นี่มากอย่าที่นายเห็นอ่ะมันจริงนักเหรอตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันอ่ะที่ฉันเถียงนายถีบนายก็เพื่อให้นายสนใจฉันมากกว่าคนอื่นไงเชื่อกันแล้วนะก่อนย่าเพราะฉันรู้ว่านายรวยแล้วก็โง่นะคะพูดอะไรอะวะเธอจะบอกว่าที่ผ่านมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยเรื่องโกหกเหรอที่ผ่านมาจะไม่เรื่องโกหกอะไรได้ไงวะฉันเป็นมะเร็งระยะสุดถ้าฉันตายไปตอนนี้ทุกอย่างก็จะพังบริษัทครอบครัวและที่สำคัญแต่ชอบชีวิตแบบนี้กว่าจริงๆอะชีวิตทั้งชีวิตของทานก็จะพังลูกขอร้องฉันขอร้องนะฉันขอร้องฉันบอกความจริงนะสิก่อยห่าพ่อโกหกใช่ไหมมันจะอยู่ตลอดไปเธอบอกฉันสิบอกมันสิมันเป็นเรื่องจริงนะเป็นคนเดียวที่ฉันรักจะจริงได้ยังไงวะฮะเพื่อเงินเนี่ยนะก่อนย่าเจ้าจริงเฮ้ยฉันให้เธอเท่าไหร่ไม่ทิ้งบอกเลยอ่ะไม่ให้เธอเท่าไหร่มันต้องเท่าไหร่วะก็มากพออ่ะเพราะฉันรักนายอ่ะนี่จะลืมความขยันที่ต้องอยู่กับแกไงไม่ว่าหลังจากนี้นายต้องเจอกับอะไรอ่ะฉันมีกำลังใจให้นะหลังจากนี้นะฉันเรียกนายมาทะเลาะด้วยทุกวันเลยช่วยชีวิตจานด้วยไม่จริงมันจะจริงได้ยังไงอ่ะมันจะจริงได้ยังไงฮะมันจะจริงได้ยังไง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 มันไปจริงมีสักครั้งไหมที่มองฉันเป็นคนธรรมดาไม่เป็นคนธรรมดาไม่สนใจนายหรอกคุยไปเถอะใส่ให้หน่อยก็หมายความว่าตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้วไงโอเคไหมคะฉันน่าจะเจอเธอบ่อยอย่างเธอเคยทำฉันอยากกลับตัวเราเลิกกันเถอะคุณจะทิ้งกันไม่ได้ดูจะตายเดี๋ยวก็หาทางได้เองแหละฉันอยากพิสูจน์ตัวเองว่าฉันเหมาะสมกับเธอจริงๆฉันรักเธอนะก่อย่าIt's all we know.
Oh, we know the hurricane